ครับนามัสเตจากอินเดียเมื่อวานนะครับแม่บ้านเนี่ยได้นำขนมมาให้นะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆรู้จักขนมนี้กันไหมนะครับนั่นก็คือขนมที่ชื่อว่ากุหลาบจามุนนะครับสำหรับคนที่รู้จักนะครับก็คงจะได้ยินกิตติศัพท์ของขนมชนิดนี้นะครับว่ามีความหวานมากๆนะครับกุหลาบจามุนนะครับเป็นขนมที่ทำมาจากนมนะครับแล้วก็จะมีพวกเนยแข็งหรือว่ากีนะครับแล้วนำไปทอดในเนยใสนะครับซึ่งจะใช้อุณหภูมิเนี่ยต่ำๆนะครับหลังจากทอดสุกแล้วนะครับก็จะนำไปแช่ในน้ำเชื่อมนะครับซึ่งน้ำเชื่อมเนี่ยก็จะมีการปรุงด้วยกระวานนะครับน้ำกุหลาบแล้วก็หญ้าฝรั่งนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูกันนะครับอันนี้เป็นฝีมือของแม่บ้านนะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับว่ารสชาติจะสมตามคำร่ำลือหรือเปล่านะครับนะครับเขาจะปั้นเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้นะครับสำหรับแบบทานเป็นของว่างหรือว่าเป็นของหวานหลังจากมื้ออาหารนะครับก็จะได้รสชาติที่มาจากนมนะครับกลิ่นของเนยนะครับแล้วก็ความหวานเนี่ยอันนี้ถือว่าแม่บ้านทำมาแบบหวานไม่มากนะครับก็กำลังดีนะครับไม่ได้หวานจนเกินไปนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยได้ทานขนมกุหลาบจามุนนะครับก็ลองแชร์ความคิดเห็นกันดูนะครับเดี๋ยวเรามาอีกหนึ่งลูกนะครับสำหรับกุหลาบจามุนนะครับสีแม่บ้านก็ทำมาได้สวยนะครับก็จะออกเป็นสีทองน้ำตาลนะครับถือว่าเป็นสีที่กำลังดีเลยทีเดียวสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะรู้จักกับขนมหรือว่าอาหารอินเดียมากขึ้นนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ภายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับเจอกันในคลิปถัดไปนะครับดันยวัฒน์ครับสวัสดีครับ